รอยสักมันก็คือศิลปะแขนงหนึ่งนะที่มันอยู่กับตัวเรา มันเป็นอาร์ตออสกินส่วนตัวถ้าเราชอบเราก็สักเลยช่างที่วางตัวเป็นอาร์ติสต์หรือเป็นศิลปินหลายๆคนที่เขาขายผลงานเขาจะรู้สึกว่าเขาเอาไปฝากผลงานกับคนนั้นน่ะแล้วผลงานของเรามันจะอยู่กับเขาตลอดชีวิตถ้าเราทำผลงานนั้นแย่ผลงานของเราก็จะแย่กับเขาตลอดชีวิตเพราะเราไม่รู้ว่าเขาต้องไปเจอใครบ้างผมชอบมากกว่าด้วยคำว่าชอบเลยเราไม่อยากแบบเหมือนคนทั่วไปเราแบบเหมือนว่าอยากพิเศษกว่าคนอื่นสักเหรอทำไมไปสักคือก็แบบหยิบดูแขนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตีหนึ่งทีเราจะเลือกสักในร่างกายเนี่ยมันติดตัวตลอดชีวิตนะมันลบไม่ออกเราก็ต้องเลือกเอาว่าเฮ้ยลายสักอันนั้นเราชอบแล้วใช่ไหมเราตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมพี่เป็นผู้รับเหมาแล้วพี่ต้องเจอกับลูกค้าทุกรูปแบบ ซึ่งเขาก็มองแล้วเขาก็จะถามว่าสักมาทำไมเพื่ออะไรพี่ก็บอกว่ามันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจพี่ศรัทธาในครูบาอาจารย์ของพี่ศิลปะบนร่างกายศิลปะที่อยู่กับเราไปจนตายมีแต่คนเท่านั้นมนุษย์อย่าเรียกคนมนุษย์เนี่ยที่มีรอยสักได้ในยุคที่สังคมเริ่มเปิดกว้างยอมรับความแตกต่างในหลากหลายด้านความนิยมในการสักเริ่มมีให้เห็นอย่างแพร่หลายมากขึ้นซึ่งความนิยมส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากบุคคลที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงทั้งชาวตะวันตกและชาวตะวันออกปัจจุบันเรามีอาชีพหนึ่งที่เรียกว่า Tattoo Artist ซึ่งเป็นผู้สร้างสรรค์งานศิลปะที่สวยงามลงบนร่างกายไปพร้อมๆกับการสร้างคุณค่าทางจิตใจให้กับผู้สักเราก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนศิลปะมาเหมือนกันเราเคยวาดบนกระดาษแล้วเราเคยวาดบนแคนวาสเราเคยวาดบนวัตถุต่างๆแต่บนผิวหนังเราคิดว่ามันเป็นเรื่องท้าทายมากเลยนะเพราะผิวหนังสักไปแล้วมันลบไม่ได้มันไม่ได้เอายางลบมาลบหรือเอาสีมาซ้ำไปซ้ำมาได้เราก็เลยรู้สึกว่าศิลปะเนี้ยมันท้าทายทั้งคนทำแล้วผู้ถูกกระทำบางทีรอยสักมันไม่ใช่เรื่องของแฟชั่นอย่างเดียวคุณก็ต้องเข้าใจมันด้วยว่าแบบเฮ้ยคุณชอบมันไหมเพราะถ้าเกิดมันอยู่บนตัวคุณแล้วมันอยู่กับคุณตลอดชีวิตนะขอให้คิดก่อนว่ารอยสักอันนั้นชอบมาแล้วจริงๆไหมถามทบทวนไปก่อนว่าชอบจริงๆแล้วใช่ไหมถ้าเกิดเราชอบมันจริงๆเราก็ไปสักด้วยคำว่าชอบเลยคือว่าเราไม่อยากแบบเหมือนคนทั่วไปเราแบบเหมือนว่าอยากพิเศษกว่าคนอื่นเป็นความสุขส่วนตัวมากกว่าเรารู้สึกว่าเรามีอันนี้แล้วมันทำให้เราแบบเหมือนมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะก่อนหน้านี้ไม่มีก็คือเราเหมือนคนธรรมดาไม่ได้พิเศษอะไรไปกับใครแต่พอเราเริ่มมีอันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนกลับให้ความสนใจเราเยอะกว่าตอนที่เราเป็นเหมือนเมื่อก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันเริ่มเปิดยอมรับมากขึ้นแล้วครับสักแล้วมันทำให้เราดูดีขึ้นด้วยการสักเพื่อสร้างคุณค่าหรือตอบสนองความต้องการในด้านใดด้านหนึ่งให้แก่ผู้ที่สักนั้นอยู่คู่กับบริบทของสังคมไทยมาอย่างยาวนานจะต่างกันก็ตรงที่เมื่อก่อนนั้นการสักมักทำโดยพระหรือผู้ที่ถือกันว่ามีวิทยาคม
เนื่องด้วยเหตุผลทางด้านความเชื่อและความศรัทธาของผู้สัก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสัพเพกาเมจารุเปกิเลเสขลัตตเตจันตาริเขวิมาเนทิเปรเทนะกาเมตโมนะมหาเนเขหาวัตถุมหิเคเตปมานิยันตุนิวาชรทลามิสเมยาภาคันทัพนาคามิทันตาทันติกิยังมุนิวราวาจนังสาธุเมสุนันโตธรรมสวานกาโลอายังปทันตาธรรมสวานกาโลอายังปทันตาธรรมสวานกาโลอายังปทันตาองค์อัคระเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วอยู่สังขาตังโลกังกัปปชุนอยู่พุทธังธรรมังข้าพระเจ้าจะขอฝากเลขฝากยันพยัญชนะอักขระของไทยทั้ง 84,000 ทั่วพระธรรมขันธ์พระตำรา100 พระคัมภีร์จงมาประจุอยู่ในเนื้อหนังมังสามนุษย์ผู้นี้ด้วยเถิดขอครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ได้โปรดจงเด็ดลงมาปกปักรักษาคุ้มครองและมาปกป้อง รักษาคุ้มครองด้วยดีหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดขอให้จงสำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการด้วยเถิดพุทธสะปูเชมะพวันตุสัพพมังครังลาขันตุสัพปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพระวันสุถีพระวันตุเตชิงอาจารย์เปรียบเสมือนหมอเนาะคนที่มาหาเราเนี่ยคือคนป่วยทำไมถึงบอกเรารู้ว่าคนป่วยนั่นนะป่วยเรื่องความรักการงานการเงินธุรกิจเราจ่ายยาให้เขาอย่างถูกต้องคือคนที่ป่วยสมมติปวดหัวมาเราก็จ่ายยาแก้ปวดหัวไม่ใช่ว่าคนที่ปวดหัวมาเราจ่ายยาแก้ปวดท้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมันอาจจะเป็นช่วงที่ว่าพี่อะมีมรสุมช่วงนั้นอะมรสุมเยอะพี่อยากได้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมันทำให้เรามีพลังมีกำลังใจที่เราจะฮึดสู้อาจารย์พี่อ่ะเขาไม่ได้สอนให้แบบงมงายอยู่เฉยๆเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามามีโชคมีเงินมีทองไม่ค่ะสักไปแล้วแต่เราก็ต้องทำด้วยถ้าเราไม่ทำอ่ะมันก็ไม่มีหรอกค่ะมันเหมือนว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราเสริมพุทธคุณไหมเสริมอะไรได้หลายๆอย่างไหมใช่แต่มันก็เป็นส่วนประกอบมันก็ต้องทำด้วยค่ะผมคิดว่าคนแต่ละคนทำอะไรบางอย่างเนี่ยรวมทั้งมีรอยสักเนี่ยเพราะมันตอบสนองอะไรบางอย่างเขาความต้องการของเขาจุดประสงค์ของเขาเป้าหมายบางอย่างของเขาคนพวกนี้จำนวนไม่น้อยเลยคือคนที่รอยสักเปลี่ยนสถานภาพเขาจากคนที่เคยมีปัญหาเป็นคนที่ไม่มีปัญหาจากคนที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยอ่อนแอกลายเป็นคนเข้มแข็งแข็งแรงนะจากคนที่ไม่เคยมีใครเหลียวแลเลยตอนนี้มีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงมีอาจารย์มีอะไรต่างชีวิตอีกแบบหนึ่งกลายเป็นคนที่จะต้องทำอะไรบางอย่างใช่ไหมมีข้อบังคับไม่งั้นอยู่ไม่ได้รอยสักเธอเสื่อมวัตถุประสงค์ของหมวยก็คือหนึ่งเลยค่ะก็คือเราอยากให้มีพื้นที่ให้ช่างสักได้มาแสดงผลงานและแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะก็คือเหมือนบางคนเนี่ยมาเริ่มสักในงานครั้งแรกก็จะได้ดูรุ่นพี่มาสักบ้างมาสักในงานครั้งแรกบางทีรุ่นพี่เห็นตรงนี้ควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไงพี่จะสอนน้องค่ะจะให้ความรู้ก็คือได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็มีกลุ่มคนด้านนอกที่สนใจในงานรอยสักเนี่ย
ก็คือบางคนแบบไม่เคยสักเลยพี่หนูขอเข้าไปดูได้ไหมได้ค่ะ ก็คือเราเปิดกว้างให้คนภายนอกเข้ามาดูได้แลกเปลี่ยนความรู้ งานชิ้นนี้ใช้เวลาเขียนนานไหมฮะผมใช้เวลาเขียนงานนี้ก็1 เดือนกับอีก2 วัน1 เดือนกับอีก2 วันในการเขียนผลงานภาพชิ้นนี้ใช่ครับวันละประมาณ5-12 ชั่วโมง หมวยมีงานประมูลค่ะ ก็คือจะมีผ้าปูฤาษีเราจะเอามาทำการประมูล แล้วเงินที่ได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ เราจะเอาไปบริจาคให้กับน้องที่ยากไร้ค่ะ คือเราก็อยากช่วยเหลือสังคมในมุมที่เราทำได้ ผมจัดงานประกวดรอยสักมา 17 ปีแล้ว หลายงานแล้วก็เนี่ยงานสักก็เริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆทำให้คนได้กล้าแสดงออกมากขึ้น ให้รู้ว่ารอยสักมันสวยงามนะ ไม่ใช่แค่หมึกมาอยู่บนผิวหนัง มันคือศิลปะ ตอนนี้พัฒนาขึ้นถือว่าดีมากเลยนะ ในเอเชียเราเนี่ยถือว่าไทยพัฒนาดีมาก และในอนาคตเนี่ยถือว่าไปต่อได้อีก และขายแรงงานไทยไปทั่วโลกเลย ตอนเนี้ย สร้างรายได้ให้กับประเทศเยอะมากจริงๆครับเพราะส่วนมากลูกค้าที่มาเที่ยวต่างชาติอะไรเงี้ยก็จะได้ทัชชูกลับไป แล้วซึ่งเป็นที่พูดถึงของนักท่องเที่ยวเหมือนกันว่ารอยสักบ้านเราอ่ะไม่ได้แพ้ประเทศไหนเลย ราคาก็ไม่ได้โอเวอร์จนเกินไป ด้วยงานด้วยอะไรอ่ะบ้านเราโอเคมากเลยฮะอันนี้รายได้จริงๆเยอะมากนะถ้าเกิดผู้ใหญ่ทำให้ถูกหลักเอาเข้าไปในประกอบอาชีพอบรมทำให้มันถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะแต่ว่ามันจะมีผลดีอีกมากขึ้น อาจารย์ศักยันต์เริ่มเดินทาง ซึ่งจะออกไปสักกันมากขึ้น แล้วก็ในโซนยุโรปเนี่ยเริ่มมีแพร่หลายมากขึ้น ในโซนยุโรปเนี่ยยากนะอาจารย์มองได้ว่าเป็นงานที่หินนะซึ่งจะให้ชาวยุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีจะให้เขามาศรัทธากับเรื่องพวกนี้ ในมุมมองของอาจารย์ที่อาจารย์ไปสักเนี่ยฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบเกี่ยวกับเรื่องลายสักเขาเรียกว่ามันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นเอกลักษณ์ของสักยันต์ไทยคือเห็นยันเนี่ยรู้เลยว่าเนี่ยสักยันต์ไทยถ้าเรามองจากอีกมุมหนึ่งกระบวนการสักก็อาจจะถูกตั้งคำถามในเรื่องของความสะอาดปลอดภัยและถูกสุขลักษณะซึ่งปัจจุบันนี้ช่างสักจำนวนมากก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ทุกวันนี้ครูบาอาจารย์แต่ละสายเริ่มคุยกันมากขึ้นเริ่มกลับมาจับมือกันเกี่ยวเรื่องความสะอาดสาธารณสุขใบผู้ประกอบการคือให้มันสอดคล้องสู่สังคมปัจจุบันมากขึ้นความสะอาดจริงๆมันเป็นของคู่กันเลย เพราะเราทำเกี่ยวกับผิวหนังเราทำเกี่ยวกับเข็มความสะอาดต้องมาก่อนเสมออยู่แล้วส่วนมากก็จะค่อนข้างที่จะสะอาดไม่แพ้คลินิกหรือไม่แพ้โรงพยาบาลด้วยซ้ำไปในทางมนุษยวิทยาเนี่ยเราจะมีความคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารอยสักเนี่ยบอกอัตลักษณ์
มันบอกว่าคุณเป็นใครมนุษย์หลายๆกลุ่มในโลกเนี่ยอยู่กับสิ่งแวดล้อมเราอยู่กับสัตว์อยู่กับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างอะไรบางอย่างเพื่อบอกว่าเราไม่ใช่สัตว์พอมันถึงโจทย์ว่าลายอะไรมันจะเป็นตัวเราที่สุดบ่งบอกความเป็นตัวเราได้มากที่สุดอะตอนนั้นเราทำงานเป็นนักเขียนใช่ไหมคะแล้วเราก็บรีฟกับช่างศักดิ์อะค่ะว่าแบบอยากได้ประมาณนี้อยากเป็นแบบรูปดินสอมีดอกไม้แต่พอเขาดราฟออกมาเราเปลี่ยนใจหน้างานเลยแล้วก็แบบเอาเป็นคำว่า no music no life อันนี้ก็คือตัวเราอะ no music no life แล้วคำนี้มันใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆการทำงานของเราอาชีพเราอะก็คือถ้าไม่มีเพลงเราก็ไม่มีอาชีพอันนี้ค่ะเป็นรูปดอกเดซี่อ่ะมาจากหนังเรื่อง Beginners มันเป็นโค้ดที่บอกว่า here it's is simple and happy that is all I wanna give to you คือเหมือนเวลาเรามีความรู้สึกดีๆให้ใครเราให้หมดเลยแบบก็จริงใจแม้การสักจะเป็นหนึ่งในการแสดงอัตลักษณ์สะท้อนบุคลิกหรือตัวตนของบุคคลนั้นๆแต่ด้วยค่านิยมในอดีตจากบางยุคบางสมัยก็ส่งผลให้มีผู้คนจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ยอมรับในรอยสักตอนแรกเขาคิดว่าเหมือนเราไปเอาแบบพิกเมนต์เอาปากกาอะไรมาเขียนบนตัวแบบเหมือนโน้ตอะไรเงี้ยแต่ว่าอ๋อเปล่าแม่คือเราไปสักมาแล้วหน้าเขาก็สตันไปแป๊บหนึ่งว่าแบบสักเหรอทำไมไปสักอะแม่เราอะค่อนข้างเป็นคนเปิดแล้วแหละแต่ว่าเขากังวลว่าคนอื่นจะมองเราในแง่ลบแล้วอันนี้เขาคงห่วงไปถึงหน้าที่การงานด้วยค่ะเขาก็เลยแบบกลัวเราจะเสียโอกาสผมคิดว่าคนไทยเนี่ยจำนวนไม่น้อยยังมีภาพพจน์แบบเก่าๆวิธีคิดเก่าๆเพราะมันมีภาพพจน์ว่าเป็นนักเลงหัวไม้มันมีภาพพจน์แบบนี้หรือไปสักเพราะอยู่ในคุกคือเขามีภาพพจน์ว่ารอยสักมันไม่ดีมันบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนกลุ่มอื่นไม่ใช่พวกเราที่แม่บอกว่าดูเปรี้ยวไปไม่รู้คนอื่นก็จะมองเราว่าเป็นผู้หญิงแรงๆถูกแล้วค่ะ ไม่ผิดค่ะแรงมีหลายแบบคือเราแค่แบบกล้าที่จะเป็นตัวเองกล้าที่จะแสดงออกด้วยอย่างการมีรอยสักก็คือแบบการแสดงออกของเราแบบหนึ่งค่ะผมก็มันมีอีกดังหนึ่งก็คือไอ้ระเบียบราชการซึ่งก็เก่ามากเลยนะถ้าคุณทำราชการบางอย่างเนี่ยคุณมีรอยสักไม่ได้คือรอยสักที่จะเห็นไม่ได้นะเท่าที่จำได้นี่ก่อนผมโอ้โหตอนนั้นผมยังเด็กๆเลยมั้งนานมากแล้วมันแทบจะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะทั้งค่านิยมและกฎเกณฑ์ของบางสาขาอาชีพอาจจะส่งผลให้กับผู้ที่มีรอยสักยังไม่เป็นที่ยอมรับอย่างสมบูรณ์ในทุกบริบทของสังคมแต่ทำไมพวกเขาถึงยังตัดสินใจให้รอยสักปรากฏอยู่บนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันคืออย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลมากกว่าทำแล้วรู้สึกดีทำแล้วแบบไม่ก้าวก่ายกับใครทำแล้วรู้สึกสบายใจผมคิดว่าโอเคแล้วล่ะคือสักคุณเจ็บคนที่ว่าคุณเขาไม่ได้เจ็บคุณด้วยเพราะว่าลายสักเนี่ยมันอยู่ในเนื้อหนังมังสาเรา การที่เป็นอาร์ติสต์ของเราเกี่ยวกับงานสักเนี่ยเรามองว่าหนึ่งคือความชอบเลยอะเราเริ่มชอบมันก่อน
เราเริ่มชอบเมื่อก่อนเราเป็นผู้เสพหมายถึงเราเสพรอยสักเราก็จะไปแบบว่าไปร้านสักร้านนู้นร้านนี้เพื่อเราอยากได้แต่พอมาวันนึงเราชอบมันจริงๆเราก็สนใจมันแล้วก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสักซึ่งเราอยากเป็นช่างสักแล้วเราอยากเป็นอาร์ติสต์แล้วเราก็เริ่มทำมันสุดท้ายจากที่ความชอบของเรามันกลายเป็นอาชีพมันกลายเป็นแบบว่าสิ่งตอบแทนที่ได้มาคือตัวเงินแล้วมันก็เลี้ยงดูครอบครัวเราได้อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของจริงๆคือคำตอบของมันง่ายๆเลยคือความชอบคนเนี่ยมันมองจากภายนอกอย่างที่ก็บอกแล้วก็คือมันมองจากภายนอกเพียงแต่เราจะอธิบายคนอื่นว่านี่เป็นของภายนอกที่คุณมองผิวเผินไม่ได้มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราอย่าดูคนแค่แบบนั่นผมคิดว่าถ้าเราเข้าไปคุยกับเขาจริงๆจะเห็นว่ามันน่าสนใจสำหรับผมนะมันน่าสนใจว่ะรอยสักยูนี่กำลังบอกว่ายูเปลี่ยนจากคนคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งได้ยังไงสังคมของเรานั้นเต็มไปด้วยความหลากหลายทั้งเชื้อชาติภาษาชาติพันธุ์รวมไปถึงความชื่นชอบส่วนบุคคลอย่างเช่นการสักซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องแสดงอัตลักษณ์ตัวตนที่อยู่คู่กับมนุษยชาติมาอย่างยาวนานมีความเปลี่ยนแปลงในแง่ของวัตถุประสงค์รูปแบบความหมายคุณค่าไปตามแต่ละยุคสมัยและบริบทของสังคมลวดลายบนเรือนร่างอาจจะสร้างความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์ให้แก่ตัวตนบุคคลนั้นๆแต่โดยเนื้อแท้แล้วเราต่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมสังคมแห่งนี้เช่นเดียวกันงานศิลปะที่มีการตั้งคำถามกันมากที่สุดแขนงหนึ่งก็คือศิลปะบนร่างกายที่เราเรียกกันว่ารอยสักความจริงแล้วรอยสักมีความหมายมากกว่ารอยสักไม่ว่าจะสักกันตามสมัยนิยมหรือจะสักกันตามความเชื่อศรัทธาล้วนมีผลทางจิตใจของผู้ถูกสักทั้งสิ้นรอยสักเป็นเครื่องช่วยสร้างความมั่นใจเป็นเครื่องแสดงอัตลักษณ์ให้คนอื่นได้รู้ว่าเราคือใครแต่ด้วยขนบนิยมค่านิยมและความเชื่อแบบคู่ขนานรอยสักจึงได้รับการยอมรับเพียงแค่คนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นหากมองกันดีๆจะสักหรือไม่สักเราต่างก็มีจุดหมายเดียวกันทั้งนั้นนั่นก็คือการยอมรับจากสังคมมันง่ายจนบางครั้งเราไม่ได้มองดูคุณภาพของงานสำหรับหลายคนที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไกลตัวเนี่ยเขาก็จะไม่เข้ามาหาเราอยู่ดีต้องทำให้ศิลปะมันเป็นสามัญเนี่ยเป็นเรื่องทั่วๆไปเวลาไปพ่นนอกสถานที่ผมก็ยังมีความระแวงอยู่ตลอดเวลานะคืออ้างคำว่าศิลปะเพื่อมาจำกัดศิลปะที่ไม่มีผลประโยชน์กับตัวเอง